แล้วเนี่ยโห40กว่าหลังอะตัวเนี้ยหลังขาแล้วพังไปเลยพังเลยเข้าไปดูไม่ต้องมองกล้องดูเก็บของหมดเลยจ้มหมดเลยสรรพคนฟังหมด